น้ำไหลยอดยอดน้ำไหลได้เลยไหลน้ำขึ้นเลยทั้งปีกาย บัวณวันที่6 นี่นอนน้ำด้วย กันยายน บ้านเดียว บัวสวยมากครับวันนี้นะฮะ บ้านของเจ้าคนนี้ก็เดี๋ยว ไงเข้า พวกเนี่ยเขาลงมาเนี่ยเขาดูเลย เขาถูกเข้าไปไงแก่นานละเขาไงถูกเส้นแหลมล้วน ยอด ค เล วาย มเข้ามาแล้ว ถ้าบ้านเดียวเนี่ยกัดเส้นแหลมขนาด เฮ้ยทันไม่รู้เหรอ แล้วอยากไปสนับสนุนบางคนพอเอาจังหวัดคนก็ไม่ทางเขาเอาจังหวัดทางเข้ามันเขา เขาไปเลิกพวกเลิกตัวติดข้ามทะลุกับไปตามที่กูไม่ ถ้า ฟัง มันไม่พ้นมันก็ต้องแล่นเลยไปบ้านเดียวเขาคนน้อง